บรรยากาศยามโผล่เพลที่หมู่บ้านทุ่งมนช่างเงียบเชียบจนหน้าขนลุกลมเย็นเยียบพัดผ่านทุ่งหญ้าเสียงจิ้งหรีดเลไลที่เคยละงมกลับเงียบกลิบแล้วกับนัดหมายอาจารย์คงถึงจอมขมังเวทผู้มีอาคมแก่กล้านั่งขัดสมาธิอยู่บนตำหนักพลางท่องบทคาถาที่ฟังไม่ได้สับไปด้วยทันใดนั้นไอ้ไข่ลูกศิษย์คนสนิทก็วิ่งหน้าตื่นฝ่าความมืดมาแต่ไกลมันหยุดยืนหอบแหกอยู่ด้านล่างพร้อมกับชี้มือไปทางท้ายหมู่บ้านด้วยอาการสั่นเทาอาจารย์ครับเอาอีกแล้วครับคราวนี้เป็นไก่ของป้าสายหยุดตายยกเล้าเลยครับอาจารย์ป้าแกบอกว่าเมื่อคืนหมาหอนกันเกลียวแล้วก็มีแสงสีเขียวๆมนๆลอยเข้ามาในเล้าไก่บ้านแกแต่แกกลัวเลยไม่กล้าลงไปดูครับแกตาฝาดหรือเปล่าไอ้ไข่เมื่อคืนมันคืนเดือนดับแสงหิ่งห้อยมันก็หลอกตาคนได้เหมือนกันฝาดไม่รู้ล่ะครับแต่ที่แน่ๆไม่ใช่แค่ตายธรรมดาแต่ไส้พวกมันหายไปทั้งพวงเลยครับอาจารย์คงถึงขมวดคิ้วเข้มจนเป็นปมท่านลุกขึ้นยืนพลางหยิบย่ามที่บรรจุเครื่องรางของขลังขึ้นมาสะพายสายตาคมกริบดุจพญาอินทรีจ้องมองไปยังทิศทางที่ไอ้ไข่ชี้กลิ่นคาวเลือดจางๆลอยมาตามลมเย็นชวนคลื่นไส้มันไม่ใช่กลิ่นความตายธรรมดาแต่เป็นกลิ่นสาบสางที่ท่านคุ้นเคยเป็นอย่างดีแบบนี้มันไม่ใช่หิ่งห้อยและก็ไม่ใช่โจรไส้หายเกลี้ยงกลิ่นสาบสางรุนแรงแบบนี้กระสือแน่นอนบ้านทุ่งมนสงบมานานแต่จู่ๆมีกระสือออกหากินแบบนี้มันหยามกันชัดๆแล้วเราจะไปลากไส้มันออกมาคืนนี้เลยไหมครับอาจารย์ใจเย็นก่อนไอ้ไข่กระสือมันฉลาดกว่าที่คิดปล่อยให้มันกินอิ่มไปก่อนคืนนี้ข้าจะทำพิธีเรียกมันมากินเครื่องเส้นทีนี้ล่ะมันไปไหนไม่รอดแน่ภายในห้องแถวเก่าๆย่านชานเมืองกรุงเทพบรรยากาศอบอ้าวและอบอวลไปด้วยกลิ่นธูปคละคลุ้งแสงสลัวจากตะเกียงน้ำมันส่องให้เห็นเงาวูบวาบของเครื่องรางของขลังหลากชนิดที่แขวนอยู่เต็มผนังดาวเชฟสาวผู้มีความมั่นใจในฝีมือทำอาหารแต่กลับขี้อายเรื่องความรักนั่งคุกเข่าอยู่เบื้องหน้าอาจารย์หมูหมอดูและจอมขมังเวทชื่อดังที่เพื่อนๆต่างยืนยันว่าของแรงจริงอาจารย์คะดาวอยากสมหวังเรื่องความรักค่ะอยากให้เขามองเห็นดาวบ้างอยากให้ใครๆก็รักก็หลงเหมือนมีเสน่ห์ดึงดูดใจค่ะอยากสวยผุดผ่องทั้งกลางวันกลางคืนอยากให้ใครเห็นเป็นต้องสยบว่างั้นค่ะอาจารย์มีวิธีไหนบ้างคะอาจารย์หมูยิ้มกว้างจนเห็นฟันคล้ำดำเขาหันไปหยิบขวดแก้วเล็กๆที่บรรจุน้ำสีใสราวกับน้ำค้างยามเช้าขึ้นมามันดูเรืองแสงงดงามอย่างน่าประหลาดที่เจ้าเห็นนี่ไม่ใช่คริปโตไนท์แต่นี่คือน้ำมันเสกสกัดมาจากว่านเสน่ห์หลายตัวผสมผสานกับคาถามหาเสน่ห์ที่ข้าปลุกเสกมานาน749วันยิ่งในคืนจันทร์ซ้อนจันทร์ข้านิเสกข้ามคืนเลยนะแค่เจ้าดื่มมันเข้าไปความสวยความผุดผ่องจะบังเกิดแก่เจ้าทันทีมีอย.ไหมเจ้าคะอาจารย์มีสิดูที่ฉลากข้างขวดทุยเล่นเอาข้าเคลิ้มไปเลยนะจะกินหรือไม่กินก็กินเจ้าค่ะหนูอยากหยอกน่ะดาวไม่ลังเลเธอยอมจ่ายเงินจำนวนไม่น้อยเพื่อแลกกับขวดน้ำมันวิเศษขวดนั้นเธอค่อยๆประคองขวดขึ้นมาดื่มน้ำมันเรืองแสงนั้นลงไปจนหมดรสชาติมันหวานหอมและเย็นซ่านไปทั่วทั้งตัวความกังวลใจมาลายหายไปสิ้นแทนที่มาด้วยความรู้สึกมั่นใจและเปี่ยมไปด้วยพลังขอบคุณอาจารย์มากนะคะดาวรู้สึกได้เลยว่าร่างกายมันดูดีขึ้นจริงๆดีแล้วจงจำไว้ว่าความสวยที่แท้จริง
ต้องมาจากภายใน และคำสาปคาถาก็จะช่วยเสริมส่งเจ้าเอง ดาวกราบลาอาจารย์หมูด้วยความแจ่มใสเธอกลับบ้านไปด้วยความหวังเต็มเปี่ยมโดยไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เธอเพิ่งดื่มไปนั้นไม่ใช่น้ำมันเสกมหาเสน่ห์แต่เป็นน้ำลายกระสือที่อาจารย์หมูแอบใส่ลงไปแล้วแผนการร้ายของจอมขมังเวทดำก็กำลังเริ่มต้นขึ้นในคืนนั้นดาวรู้สึกร้อนรุ่มผิดปกติเธอนอนบิดตัวไปมาด้วยความทุกข์ทรมานจากนั้นก็ปรากฏรอยแยกเล็กๆขึ้นบริเวณลำคอของเธอหัวของเธอค่อยๆหลุดออกมาจากลำตัวพร้อมกับพวงไส้ที่เรืองแสงสีเขียวอ่อนๆพุ่งตามออกมาด้วยมันคือภาพที่น่าสยดสยองเกินคำบรรยายหัวของดาวลอยเคว้งอยู่กลางอากาศทิ้งร่างไร้วิญญาณให้นอนแผ่อยู่กับพื้นบรรยากาศกลางบ้านทุ่งมนยามวิกาลวังเวงจนหน้าใจหายอาจารย์คงถึงในชุดนุ่งขาวห่มขาวนั่งบริกรรมคาถาอยู่ด้านหน้าหม้อดินใบใหญ่ที่ตั้งอยู่บนกองไฟท่อนฟืนแต่ละท่อนถูกจานอัคระเอาไว้เป็นอย่างดีในหม้อนั้นมีไก่ของป้าสายอยู่ที่ถูกกระสือกินต้มอยู่กลิ่นข้าวจัดของมันโชยฟุ้งไปทั่วป่ามันไม่ใช่กลิ่นหอมหวนชวนกินแต่เป็นกลิ่นข้าวเลือดที่ถูกเล่งด้วยอาคมเพื่อล่อให้ผู้ที่หิวกระหายต้องปรากฏตัวอาจารย์ครับกลิ่นคาวไก่นี่มันแรงจนผมจะอ้วกแล้วครับผีมันจะชอบจริงๆเหรอครับเอ็งมันคนเอ็งก็เหม็นแต่สำหรับพวกที่โดนอาถรรพ์กระสือกลิ่นนี้มันยิ่งกว่ากลิ่นสวรรค์ข้าลงคาถาเรียกไส้ไว้ในตัวไก่ด้วยน้ำลายกระสือเมื่อโดนอาคมจากไฟและน้ำนี้มันจะร้อนรุ่มจนทนอยู่ในร่างไม่ได้ต้องกระชากหัวออกมาหาข้า จากนั้นอาจารย์คงถึงก็ใส่ว่านอะไรบางอย่างลงไปเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะบริกรรมคาถาเรียกผีกระสือโอมร้อนรนทนอยู่มิได้ให้เจ้ากระสือจอมตะกละต้องเผยตัวณบัดนี้อาจารย์ดูนั่นแสงสีเขียวลอยมาจากทางทิศตะวันออกครับทันใดนั้นก็มีแสงวูบวาบพุ่งตรงมายังหม้อต้มที่อาจารย์ทำพิธีล่างหัวกับไส้ของดาวลอยคว้างอยู่เหนือควันไฟนางพยายามจะโฉบกินไก่ในหม้อแต่พอเข้าใกล้กลับกรีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดร้อนเหลือเกินเหมือนไส้จะขาดออกจากกันแล้วอาจารย์คงถึงเตรียมยกหวายอาคมขึ้นหัวหวังจะให้หัวกับไส้ขาดออกในครั้งเดียวแต่ทว่าจู่ๆเจ้าไข่สิทธิ์ลักษณ์ก็กระโจนเข้ามาขวางเอาไว้หยุดก่อนครับอาจารย์อย่าทำเธอนั่นมันพี่ดาวรักแรกของผมตอนไปทำงานกรุงเทพนะครับอาจารย์พี่ดาวครับทำไมพี่ถึงเป็นแบบนี้แล้วกระสือดาวก็เล่าต้นสายไปเหตุทั้งหมดให้กับไข่และอาจารย์คงถึงฟังเล่นเอาอาจารย์คงถึงกับโกรธจนไหวในมือสั่นที่มีคนเอาวิชาไสยศาสตร์ที่แกรักไปใช้ในทางที่ผิดไอ้หมูไอ้หมอผีกระจอกมันกล้าทำคุณไสยใส่คนบริสุทธิ์เพื่อลองวิชาเชียวหรืออาจารย์ต้องช่วยพี่ดาวนะครับแก้คำสาปให้เธอเถอะครับการแก้ต้องแก้ที่ต้นเหตุในเมื่อมันเริ่มที่ไอ้หมูมันก็ต้องจบที่ไอ้หมูไอ้ไข่กลับไปสำนักข้ากันคืนนี้มันได้เจอของจริงแน่ณห้องแถวชานเมืองอาจารย์หมูที่กำลังเสวยสุขอยู่บนกองเงินกองทองก็ถึงกับหน้าถอดสีเมื่อจู่ๆก็มีควายธนูพุ่งทะลุผนังเข้ามาชนจนหิ้งพระล้มละเนระนาดจากนั้นก็มีกุมารทองกระโดดขึ้นไปขี่คอแล้วก็จิกถึงหนังหัวจนเขาต้องร้องขอชีวิตโอ้ยยอมแล้วข้ายอมแล้วใครกันใครส่งพวกเจ้ามาพ่อคงถึงสั่งมาบอกให้สั่งสอนให้หลักจำที่ทำไว้กับพี่สาวคนสวยเพียงชั่วเคี้ยวหมากแหลกอาจารย์หมูที่ไร้สัจจะก็ถูกวิชาของตัวเองตีกลับ
จนกลายเป็นบ้าคลั่งสติฟั่นเฟือนนอนน้ำลายฟูมปากอยู่กลางกองเครื่องรางของตัวเองเป็นอันจบสิ้นตำนานจอมขมังเวทลวงโลกหลังจากที่อาจารย์คงถึงได้ทำพิธีถอนอาถรรพ์น้ำลายกระสือและมอบยาสมุนไพรตำรับเอกให้ดาวดื่มเพื่อล้างพิษจนหมดสิ้นดาวก็ตัดสินใจทิ้งชีวิตที่วุ่นวายในกรุงเทพและคำลวงของจอมขมังเวทดำไว้เบื้องหลังเธอเลือกที่จะปักหลักอยู่ที่หมู่บ้านทุ่งมนโดยมีไอ้ไข่คอยดูแลอยู่ไม่ห่างพี่ไม่กลับกรุงเทพแล้วนะเรามาเปิดร้านชาบูกลางทุ่งกันดีไหมจริงเหรอครับเปิดครับผมพร้อมเปิดกับพี่เปิดร้านชาบูกับพี่แล้วครับความรักและแรงสนับสนุนจากไอ้ไข่ทำให้ดาวตัดสินใจเปิดร้านอาหารเล็กๆกลางทุ่งที่ชื่อว่าชาบูชายทุ่งแม้เธอจะกลับมาเป็นมนุษย์เต็มตัวแล้วแต่ของแถมจากการเคยเป็นกระสือกลับกลายเป็นพรสวรรค์ที่ไม่มีเชฟคนไหนในโลกเรียนแบบได้ดาวพบว่าจมูกของเธอสามารถแยกแยะความสดของวัตถุดิบได้อย่างแม่นยำจนน่าเหลือเชื่อเพียงแค่เดินผ่านเขียงหมูดาวก็รู้ได้ทันทีว่าไส้ขดไหนคือไส้แก้วที่สดใหม่ที่สุดขดไหนสะอาดไร้กลิ่นคาวเมื่อนำวัตถุดิบชั้นเลิศที่เธอคัดสรรด้วยสัญชาตญาณอดีตกระสือมาบวกกับเทคนิคการปรุงรสระดับเชฟน้ำซุปของร้านจึงมีความนัวลึกซึ้งหอมหวนชวนฝันจนกลิ่นที่เคยน่ากลัวกลายเป็นกลิ่นที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วทุกสารทิศพี่ดาวครับโต๊ะ7จองเพิ่มอีก5ที่ครับแล้วก็มีฝรั่งใส่สูทท่าทางแปลกๆมานั่งรอที่โต๊ะมุมนู้นด้วยครับได้จะไข่บอกเขาคอยสักครู่นะพี่กำลังเคี่ยวซุปไส้แก้วสูตรพิเศษอยู่รับรองว่าคำเดียวลืมไม่ลงไม่นานนักข่าวคราวความอร่อยของระดับตำนานก็ไปถึงหูนักชิมระดับโลกจนกระทั่งรถตาสัญลักษณ์ชื่อดังได้เลี้ยวเข้ามาจอดที่ร้านพร้อมกับประกาศให้ได้รางวัลมิชลินสตาร์อย่างเป็นทางการเท่ากับกลายเป็นร้านชาบูริมทุ่งแห่งแรกที่สร้างปรากฏการณ์ระดับสากลสมกับเป็นอดีตกระสือจริงๆเลยว่ะนางหนูดาวเอ็งเลือกไส้ได้สดใหม่จริงดาวมองไปที่ไอ้ไข่และอาจารย์คงถึงด้วยดวงตาเปี่ยมสุขเธอเรียนรู้แล้วว่าไม่ว่าอดีตจะเคยมืดมนแค่ไหนแต่ถ้าเรานำบาดแผลมาเปลี่ยนเป็นพลังเราก็สามารถสร้างชีวิตใหม่ที่งดงามและหอมหวานได้เหมือนกับน้ำซุปชาบูที่เธอตั้งใจปรุงให้ทุกคนในทุกๆวันลึกเข้าไปในพงพนาอาถรรพ์อันน่าสะพรึงพระธุดงค์รูปหนึ่งนั่งสมาธิแน่วนิ่งอยู่เหนือชะง่อนผาร่างของท่านดูสงบราบเรียบราวกับหินสลักที่ถูกกาลเวลาและธรรมชาติหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกันทว่าชั่วขณะหนึ่งดวงตาของท่านก็เปิดขึ้นอย่างสงบและคนตื่นรู้พรานผู้นั้นมีวาสนาที่จะเข้าถึงธรรมะของพระพุทธองค์ทว่าวิบากกรรมนั้นกำลังลุกลามเพื่อตัดรอนอายุไขครั้งนี้อาตมาจะลองโปรดสัตว์ดูสักคราหากเขาเกิดดวงตาเห็นธรรมด้วยอำนาจแห่งพระรัตนตรัยบ่วงกรรมที่รัดดึงอยู่ก็อาจจะคลายตัวลงได้จากนั้นท่านก็กำหนดจิตใช้วิชาล่นระยะทางจนเหมือนกับมีประตูมิติบางๆเกิดขึ้นแล้วท่านก็เดินหายลับเข้าไปในประตูมิตินั้นภายใต้แผ่นฟ้ากว้างที่โอบล้อมหมู่บ้านโคกอีแลงแสงสุดท้ายของวันค่อยๆลับหายไปหลังยอดไม้ใหญ่ทิ้งให้เงาตะคุ่มของกระท่อมปลายนาเลือนหายไปในความมืดมิดแต่ทว่ากลับถูกแทนที่ด้วยเสียงร้องโหยหวนของหญิงสาวหิวข้าหิวข้าอยากกินไส้อยากกินของดิบเสียงร้องนี้คือเสียงของคำล่าหญิงสาวที่ถูกคุณไสมนต์ดำเข้ากัดกินวิญญาณเพราะไปหลงเชื่อหมอเขมรคนหนึ่งจนต้องกลายไปเป็นผีปอบทุกคืนเธอจะต้องลุกขึ้นมากินของสดของขาว
ซึ่งพลานทัพผู้เป็นพ่อเองก็ต้องเตรียมเอาไว้ให้เพื่อไม่ให้ลูกสาวของตนนั้นออกไปอาละวาดกินเป็ดกินไก่ของชาวบ้านส่วนถ้าเป็นเวลากลางวันคำล่าก็จะนอนหลับแน่นิ่งสนิทราวกับซากศพที่ตายไปแล้วโธ่ลูกพ่อรอก่อนนะพ่อเชิญหมอทำให้ท่านมาช่วยลูกแล้วพลานทัพได้เชิญหมอทำทุกคนที่ตนรู้จักเพื่อมารักษาลูกของตนแต่ไม่ว่าจะเป็นหมอทำที่เก่งกาจเพียงไรต่างก็ต้องสายหน้าเพราะวิญญาณผีปอบมันได้ฝังลึกลงไปในจิตวิญญาณของคำล่าเรียบร้อยแล้วข้าเสียใจจริงๆว่ะไอ้ทัพจะมีก็แต่สมุนไพรว่านผีปอบที่ข้าบอกไปเท่านั้นแหละที่จะช่วยชีวิตอีคำล่าได้แต่ก่อนนะไม่เคยมีใครเจอว่านนี้มานานมากแล้วมันอาจจะสูญพันธุ์ไปแล้วก็ได้หรือไม่ก็อาจจะมีหลงเหลืออยู่ในป่าลึกแห่งใดแห่งหนึ่งซึ่งข้าเองก็ไม่อาจที่จะรู้ได้ว่ามันอยู่ที่ไหนข้ายังเหลือเวลาอีกเท่าไหร่พ่อหมอหมอทำมองดูอาการของคำล่าแล้วก็สายหน้าพร้อมกับหันไปบอกกับพลานทัพว่าข้าให้เวลาไม่เกิน2 เดือนเพราะถ้าหากนานกว่านั้นผีปอบที่สิงอยู่ในร่างของคำล่ามันจะกินตับไตไส้พุงจนหมดพลานทัพรู้สึกเหมือนกับเรี่ยวแรงถูกสูบหายไปกับคำว่า2 เดือนมันคือเวลาที่สั้นจนน่าใจหายโดยเฉพาะเมื่อเขาไม่มีร่องรอยหรือพิกัดของว่านในตำนานนี้เลยแม้จะกลำป่ามาค่อนชีวิตแต่เขากลับไม่เคยแม้แต่จะเห็นมันผ่านตาทว่าเมื่อก้มมองใบหน้าของคำล่าผู้เป็นลูกสาวเปลวไฟแห่งความหวังที่จวนเจียนจะมอดดับก็ลุกโชนขึ้นมาเป็นเฮือกสุดท้ายพลานทัพสะทบกับตัวเองในใจเขาจะไม่มีวันยอมนั่งนับถอยหลังดูความตายพรากลูกไปต่อหน้าต่อตาเด็ดขาดต่อให้ต้องพลิกป่าอาถรรพ์กี่แห่งเพื่อตามหาว่านที่ไม่มีอยู่จริงเขาก็จะไปในขณะที่พลานทัพกำลังดิ้นรนเพื่อช่วยลูกสาวอีกด้านหนึ่งนักกระท่อมล้างท้ายหมู่บ้านโคกอีแรงหมอบอยหมอผีเขมรหนุ่มผู้เต็มไปด้วยมิจฉาทิฐิกำลังจ้องมองตำราใบลานเก่าค่ำคล้าด้วยในตาเบิกโพลงเขาคือต้นเหตุที่ทำให้คำล่าต้องกลายเป็นปอบเพราะอาคมสายดำที่เขาพ่นใส่จนมันเข้าตัวและกัดกินวิญญาณของเธอผู้ใดกลืนกินหัวว่านนี้จักทรงฤทธาเหนือมนุษย์พละกำลังมหาศาลคงกระพันชาตรีไม่มีสิ่งใดระคายผิวนี่แหละของดีที่ข้าหามานานถ้าได้ว่านนี้มาครอบครองใครหน้าไหนก็ขวางข้าไม่ได้อำนาจพละกำลังทุกอย่างต้องเป็นของข้าเขากวาดสัมภาระอาคมลงย่ามอย่างย่ามใจแววตาเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานที่พร้อมจะเหยียบย่ำทุกชีวิตเพื่อแลกกับความเป็นอมตะว่านนี้ต้องเป็นของหมอโบยคนเดียวเท่านั้น พลานทัพตัดสินใจมุ่งหน้าเข้าสู่เขตป่าลึกที่แม้แต่พลานผู้โชคโชนที่สุดยังขยาดกลัวเพราะล่ำลือกันว่าเป็นนรกบนดินที่เต็มไปด้วยอาถรรพ์ทว่าสำหรับเขามันคือความหวังเดียวที่จะพบกับว่านผีปอบในขณะที่มือหนากระชับมีดพลาด้ามยาวฟันถากถังพงน้ำที่ขึ้นละเกะละกะเพื่อเบิกทางเดินท่ามกลางบรรยากาศที่อึดอัดดังลมหายใจของป่ากำลังบีบคั้นเขาอยู่ทุกขณะจู่ๆฝีเท้าของเขาก็ต้องหยุดชะงักลงเมื่อสายตาปะทะเข้ากับรอยกากบาทที่ต้นไม้รอยกากบาทที่เขาเพิ่งทำไว้เมื่อครู่นี้เองอะไรกันข้ากลับมาที่เดิมงั้นหรือว่าพงไพรแห่งนี้จะมีอาถรรพ์เล่นงานข้าเขาให้แล้วพลานทัพพยายามรวบรวมสมาธิเขาตัดสินใจหันหลังกลับและเลือกเดินไปยังทิศทางตรงกันข้ามอย่างมั่นใจแต่ไม่ว่าจะกี่ครั้งเท้าของเขาก็พาม้วนกลับมาอยู่ที่เดิมราวกับเดินวนอยู่ในวงกลมที่ไร้ทางออก
ด้วยหัวใจที่เริ่มสั่นคลอนและความหวาดหวั่นเสียงหนึ่งก็พลันดังกังวานแทรกผ่านความเงียบเข้ามาโยมไม่อาจก้าวพ้นวิถีแห่งวังวนนี้ได้หรอกหากใจของโยมยังไม่นิ่งพอใครนะออกมาเดี๋ยวนี้นะสิ้นคำนั้นร่างของพระธุดงค์ในจีวรสีกลักค่อยๆก้าวออกมาจากหลังม่านไม้ใบหน้าของท่านเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาอันเยือกเย็นท่านทอดสายตามองผ่านป่าผู้หลงทางแล้วเอ่ยขึ้นเบาๆเมื่อครู่ที่โยมก้าวผ่านพุ่มไม้นั้นโยมได้ข้ามผ่านเถาวัลย์เครือเขาหลงโดยมิรู้ตัวอาถรรพ์ของมันจึงกักขังโยมเอาไว้ในมิติลวงตาพลานทับสุดเข่าลงกราบพระธุดงค์รูปนั้นด้วยสัญชาตญาณแม้จะไร้คำพูดออกมาจากปากแต่ดวงตาที่สัลลิกนั้นก็แสดงถึงความอ้อนวอนขอความช่วยเหลืออย่างสุดกำลังอย่างที่อาตมาบอกหากจิตโยมยังฟุ้งซ่านโยมจะมองไม่เห็นทางออกที่อยู่ตรงหน้าผมต้องทำอย่างไรครับหลวงพ่อลูกสาวผมรอไม่ได้แล้วพระธุดงค์เพ่งมองเข้าไปในดวงตาที่ร้อนรนดังไฟสุมของพานทัพก่อนจะกล่าวชี้ทางสว่างว่าจิตโยมตอนนี้เปรียบเหมือนน้ำที่ถูกกวนจนขลุนคลากยากจะเห็นก้นบึ้งแต่สมาธิที่จะช่วยโยมได้ในยามนี้ไม่ใช่สมาธิที่เกิดจากการเพ่งคมทว่าคือสัมมาสมาธิหรือการมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมต่างหากพลานทัพประนมมือแน่นฟังเทศนาธรรมด้วยใจที่บีบคั้นทุกวินาทีที่เสียไปคือเทียนชีวิตของคำล่าที่กำลังมอดดับโยมตอนนี้โยมได้ยินเสียงนกร้องหรือไม่พระธุดงค์ถามขึ้นกระทันหันทำให้พลานทัพถึงกับสะดุ้งวาบความเงียบถูกทำลายลงทันทีเมื่อหูของเขาสัมผัสได้ถึงเสียงนกจิบจิบที่ดังอยู่ไม่ไกลนักได้ยินครับหลวงพ่อแต่มันแปลกตรงไหนในป่าก็ต้องมีเสียงนกเป็นธรรมดาอยู่แล้วไม่ใช่หรือครับความจริงคือนกตัวนี้มันร้องเตือนโยมมานานแล้วตั้งแต่ก่อนจะเจออาตมาเสียอีกแต่โยมกลับไม่ได้ยินมันเลยจนกระทั่งอาตมาทักขึ้นมานั่นเป็นเพราะโยมขาดสติที่จะรู้ตัวในปัจจุบันโยมมัวแต่คิดถึงอดีตที่ผิดพลาดและอนาคตที่ยังมาไม่ถึงจนลืมลมหายใจณตอนนี้คำพูดนั้นเปรียบเสมือนแสงสว่างที่ผ่ากลางใจพลานทัพเขานิ่งงันไปครู่หนึ่งก่อนที่จะตระหนักรู้เป็นครั้งแรกเหมือนกับคนขี้เศร้าที่เพิ่งตื่นจากฝันร้ายอันยาวนานความร้อนรนในอกค่อยๆสงบลงจนกลายเป็นความนิ่งที่เฉียบคมแทนเอาละเมื่อโยมเข้าใจแล้วจงก้าวไปตามทางทิศนั้นด้วยสติอันตื่นรู้นี้เถิดพระธุดงค์ยิ้มรับด้วยความเมตตาก่อนจะเดินหายลับไปในดงพฤกษาทิ้งไว้เพียงพลานป่าไว้กลางคนผู้ซึ่งบัดนี้หัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยสติพร้อมเผชิญกับทุกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไม่นานนักพลานทัพก็หลุดออกมาจากวังวนนั้นได้เพราะสติแบบรู้เนื้อรู้ตัวที่เขาใช้เดินแต่ละก้าวทำให้จิตไม่ถูกครอบงำจากอาถรรพ์ใดๆและในที่สุดณใต้ต้นตะเคียนใหญ่พลานทัพก็สังเกตเห็นต้นไม้ชนิดหนึ่งมีอัตลักษณ์แปลกตาและรอบๆได้แผ่รัศมีอันเปล่งปลั่งออกมาจนดูงดงามแต่แล้วบรรยากาศรอบต้นตะเคียนใหญ่ที่เคยดูงดงามด้วยรัศมีของว่านผีปอบพลันเปลี่ยนเป็นเย็นเยือกและหนักอึ้งราวกับอากาศถูกบีบอัดเพราะมีเสียงอันดังตะโกนก้องไล่หลังพลานทัพมาพลานทัพรีบหันขวับไปมองทางต้นเสียงก็เห็นหมอบอยยืนแสยยิ้มในตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีดำสนิทแฝงไปด้วยไออาคมที่น่าขนลุก
มึงมันก็แค่พรานป่ากระจอกคิดจะมาแย่งของวิเศษระดับตำนานจากข้าเชียวหรือ ไอ้บอย เอ็งทำร้ายลูกข้ายังไม่พออีกหรือ ถอยไปซะถ้าไม่อยากให้มีดในมือข้าอาบเลือดเองพลานทัพกระชับมีดพลาแน่น แม้ในใจจะพยายามประคองสติเอาไว้ ตามคำสอนของพระธุดงค์แต่แรงโทสะที่เห็นคนชั่วอยู่ตรงหน้าก็ทำให้มือเขาถึงกับเริ่มสั่น มีดพรานนั่นน่ะเหรอจะทำอะไรข้าได้ ดูนี่ หมอบอยเริ่มไล่มนต์พึมพำเป็นภาษาเขมรโบราณ เสียงนั้นฟังดูเหมือนคนนับร้อยกระซิบอยู่ข้างหูพลานทัพทันใดนั้นหมอบอยก็สะบัดมือออกไปลมพายุหมุนสีดำหอบหนึ่งกระพุ่งเข้าใส่พลานทัพทันที โอมณจังงังตรึงมันไว้ พลานทัพพยายามจะกระโดดหลบแต่เท้าของเขากลับหนักอึ้งเหมือนถูกตรึงกับดินเอาไว้ลมดำนั้นปะทะเข้ากับร่างอย่างจังจนกระเด็นกระแทกเข้ากับรากไม้ตะเคียนใหญ่พลานทัพสำลักกากเลือดออกมาคำโตความเจ็บปวดแล่นพล่านไปทั่วสับพางกายมึงพลานทัพพยายามจะพยุงตัวขึ้นแต่หมอบอยกลับก้าวเข้ามาหาอย่างช้าๆพร้อมกับปลุกวิญญาณผีป่าตายหาขึ้นมา วิญญาณผีห่าเอ๋ยจงไปหักคอมัน ในสายตาของพลานทัพเขาเห็นเงาสีดำรูปหนึ่งกึ่งมนุษย์กึ่งอสูรพุ่งเข้ามากดร่างของเขาเอาไว้กับพื้นแรงบีบที่ลำคอนั้นมหาศาลจนเขาเริ่มหายใจไม่ออก เป็นไงล่ะไอ้พรานเสียมเจอหมอผีขแมแบบข้าเข้าไปต่อไปจะได้รู้อย่ามาหือกับข้าอีกอ๋อข้าหมายความว่าถ้าแกรอดกลับไปได้น่ะนะ หมอบอยก็ยิ้มย่องก้าวเข้าไปหาต้นตะเคียนยักษ์ด้วยหัวใจอันพองโตความโลภบังตาจนเขาไม่ทันสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติบนพื้นดินทว่าในวินาทีที่ก้าวสุดท้ายเหยียบลงไปสภาพรอบตัวของหมอผีหนุ่มก็บิดเบี้ยวและวูบไหวราวกับภาพสะท้อนในน้ำถูกก้อนหินขว้างใส่เกิดอะไรขึ้นทำไมรอบกายข้าถึงมืดมิดเช่นนี้หมอบอยตะโกนลั่นด้วยความเสียขวัญรอบตัวเขาไม่มีต้นตะเคียนยักษ์ไม่มีว่านผีปอบมีเพียงหมอกหนาสีเทาที่เวิ้งว้างสุดลูกหูลูกตาเขาพยายามรวบรวมสมาธินั่งบริกรรมคาถาบทที่มั่นใจที่สุดเพื่อทะลวงอาถรรพ์ออกมาแต่ทว่าลิ้มฝีปากที่สารลิกนั้นกลับขยับไม่ได้เลยแม้แต่ครึ่งคำพลังอาคมที่เคยไหลเวียนอยู่ในกายนั้นบัดนี้กลับตีกลับจนจุกอกราวกับว่ากฎเกณฑ์ของโลกใบนี้ไม่อนุญาตให้เขาได้ไล่คาถาใดๆออกมาพลังข้าคาถาของข้าหายไปไหนใครก็ได้ช่วยข้าด้วยเสียงตะโกนของหมอผีผู้ทะนงในศักดิ์ศรีบัดนี้เหลือเพียงเสียงโหยหวนของคนที่กำลังจะจมน้ำดังเช่นคนไร้หนทางรอดชีวิตตัดกลับมาที่หน้าต้นตะเคียนใหญ่ร่างของวิญญาณสัมภเวสีที่เคยบีบคอพรานทัพก็พันสลายกลายเป็นควันดำทันทีที่เจ้านายของมันหายลับไปในมิติอื่นพรานทัพสำลักไออย่างรุนแรงเขาสูดลมหายใจเข้าปอดอย่างโหยหาก่อนจะค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นมาด้วยความทุลักทุเลเขามองไปยังจุดที่หมอบอยเคยยืนอยู่ซึ่งตอนนี้เหลือเพียงพื้นที่ว่างเปล่าและเศษเถาวัลย์หน้าตาประหลาดที่วางล้อมเป็นวงกลมรอบว่านผีปอบเอาไว้เฮ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะไอ้หมอผีหน้าโง่พลานทับแค่นยิ้มพลางปาดเลือดที่มุมปากเขาปลายตามองเถาวัลย์ที่แห้งกรอบเหล่านั้นมันคือเถาวัลย์เครือเขาหลงที่เขาได้รับคำแนะนำจากพระธุดงค์ให้เก็บมาด้วยในระหว่างเดินทางมันคงลืมไปแล้วว่าป่าอาถรรพ์แห่งนี้ลำพังแค่อาคมมันไม่พอหรอกข้าอาศัยจังหวะที่เดินสำรวจวางค่ายโกนเครือเขาหลงนี้ล้อมรอบว่านเอาไว้
หากใครหน้าไหนก้าวเข้าไปด้วยใจที่เต็มไปด้วยกิเลสและขาดสติก็จะถูกมันกักขังเอาไว้ในมิติวังวนไม่มีวันหาทางออกเจอยิ่งใช้เวทมนต์ก็ยิ่งเหมือนกับการเอาน้ำมันราดกองไฟพลังจะถูกมิตินี้ดูดซึมไปจนหมดสิ้นพรานทัพทอดสายตามองไปยังความว่างเปล่าที่กักขังหมอบอยเอาไว้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะเดินตรงไปหาว่านผีปอบเป้าหมายเดียวที่เขาตั้งต้นตามหาเพื่อยื้อลมหายใจของลูกสาวเมื่อเก็บว่านในตำนานมาไว้ในครอบครองได้สำเร็จพรานทัพก็ไม่รอช้ารีบหันหลังกลับและเร่งฝีเท้าออกจากป่าอาถรรพ์เพื่อมุ่งหน้าสู่หมู่บ้านทันทีด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไปด้วยความหวังอันสว่างไสวภายใต้เงาคลึ้มของต้นตะเคียนยักษ์ใจกลางป่าลึกจู่ๆก็ปรากฏร่างของหญิงสาวโฉมสคานางหนึ่งยืนตั้งงานอยู่ทว่าความงามนั้นกลับถูกบดบังด้วยความสยดสยองเมื่อดวงตาทั้งคู่ของเธอลุกโชนเป็นสีแดงกำดุจดังโลหิตก็ไม่ปานแววตานั้นถูกอัดแน่นไปด้วยความชิงชังที่สั่งสมมานานนับร้อยปีราวกับว่าวิญญาณของเธอนั้นถูกล่อเลี้ยงด้วยเพลิงแค้นที่รอคอยวันชำระสาสางให้สิ้นซากเพียงอย่างเดียวใกล้แล้วสินะมันใกล้จะมาถึงแล้วทีนี้แหละความแค้นที่ข้าทนมานานแสนนานจะได้สะสางกันสักทีลึกเข้าไปในแมกไม้ลกชัดยามอาทิตย์อัสดงความวังเวงเข้าจู่โจมจนสัมผัสได้ถึงไอเย็นที่แล่นปราบไปทั่วสันหลังเมื่อจู่ๆเสียงแมลงภัยที่เคยเซ็งแซ่กลับสงัดเงียบลงอย่างผิดปกติทิ้งให้ความเงียบเข้าปกคลุมทุกอนูอากาศพระยอดพยายามประคองสติพร้อมก้าวตามหลังหลวงปู่แคล้วไปติดๆขณะที่ความมืดมิดเริ่มกลืนกินเงาร่างของพระธุดงค์ทั้งสองให้จมหายไปในพงไพรหยุดพักที่นี่ก่อนเถอะยอดหลวงปู่แคล้วเอ่ยเสียงเรียบพลางชี้ไปที่กระท่อมไม้เก่าๆหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวไร้ผู้คนแต่เมื่อหลวงปู่แคล้วเดินเข้าไปท่านก็ต้องชะงักเพราะสัมผัสได้ถึงอาถรรพ์อะไรบางอย่างเดี๋ยวก่อนยอดที่นี่เหมือนจะมีอาถรรพ์อะไรบางอย่างเอาตะกรุดนี่ไว้ในย่ามแล้วอย่าให้อยู่ห่างตัวหลวงปู่เจออะไรเหรอครับใช่หลวงปู่สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่ผิดปกตินะแต่ในเมื่อเราตั้งใจออกธุดงค์แล้วเรื่องพวกนี้ก็ยากที่จะหลีกเลี่ยงนะยอดหลวงปู่แคล้วอธิษฐานจิตอีกครั้งก่อนที่จะยื่นถุงผ้าเล็กๆให้กับพระยอดแล้วพระธุดงค์หนุ่มก็เก็บตะกรุดนั้นเอาไว้ในย่ามที่ใช้ติดตัวตลอดคืนนี้น่าจะเป็นอีกครั้งที่จะทดสอบธรรมที่ได้เราเรียนมาของพระยอดหลวงปู่นึกในใจก่อนที่จะนั่งกรรมฐานต่อเมื่อสิ้นแสงตะวันป่าทั้งป่าก็ถูกความมืดมิดเข้าครอบคลุมพระยอดนั่งสมาธิอยู่อีกมุมหนึ่งของกระท่อมความเงียบทำให้เสียงหัวใจของท่านเต้นแรงผิดปกติทันใดนั้นลมก็พัดกันโชกแรงหอบเอากลิ่นสาบสางของเลือดและดินโคลนมาเตะจมูกที่นี่คือบ้านของกูพวกมึงเป็นใครกล้ามาบุกรุกบ้านกูมึงอยากตายมากใช่ไหมเสียงคำรามแหบพล่าดังขึ้นพระยอดลืมตาขึ้นช้าๆภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าคือร่างของผีตนหนึ่งที่เนื้อหนังหลุดลุ่ยจนเห็นกระดูกดวงตาของมันเป็นสีแดงฉานจ้องเขม็งมาที่พระยอดในมือนั้นถือเคี้ยวเกี่ยวข้าวสีดำสนิทกำลังสั่นเทาด้วยความโกรธแค้นอยากลองดีกับกูแบบนี้ก็ต้องตายผีเจ้าบ้านตนนั้นเงื้อเคี้ยวขึ้นเตรียมฟันใส่พระยอดแต่ทันทีที่ร่างนั้นใกล้จะกระทบกับร่างของพระยอดจู่ๆก็เกิดแสงสีทองสว่างขึ้นทำให้ร่างของผีร้ายก
กระเด็นกลับไปราวกับถูกของร้อน แล้วมันก็แผดเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานแต่ก็ยังคงพุ่งเข้ามาไม่หยุดเพราะความยึดติดถือมั่นในของตนพระยอดเห็นดังนั้นความกลัวที่มีก็มาลายหายไปเพราะมีความสงสารเข้ามาแทนที่การยึดติดในอัตตาว่าสิ่งนี้เป็นเราเป็นตัวตนของเราลังแต่จะเหนี่ยวลังให้ต้องจมอยู่กองทุกข์ไม่รู้จบจงละวางความยึดติดนั้นเสียแล้วท่านจะหลุดพ้นจากพันธนาการแห่งวัฏสงสารนี้พระยอดเอ่ยเสียงนุ่มนวลท่านเริ่มสวดบทเมตตาสูตรแล้วแผ่ส่วนกุศลที่ได้จากการปฏิบัติธรรมมาโดยตลอดให้แก่ดวงวิญญาณที่ยึดติดนั้นจงไปสู่ภพภูมิที่ดีเถิดโลกใบนี้คือที่พักพิงชั่วคราวมิใช่ที่ครอบครองถาวรของใครทั้งสิ้นรัศมีแห่งความเมตตาแผ่ออกมาจากร่างของพระหนุ่มทำให้ผีเจ้าบ้านที่เคยดุร้ายค่อยๆอ่อนแรงลงร่างกายกำยำที่เคยเกลี้ยวกล่อมนั้นกลับทรุดตัวลงคุกเข่ายกมือไหว้น้ำตาแห่งความสำนึกไหลอาบแก้มก่อนที่ร่างนั้นจะค่อยๆจางหายไปในที่สุดแสงทองของเช้าวันใหม่เริ่มสาดส่องหลวงปู่แคล้วมองศิษย์ด้วยความพอใจทว่าในตาที่เปี่ยมบารมีกับแฝงแววตักเตือนเอาไว้ด้วยนี่เป็นเพียงด่านแรกเท่านั้นนะยอดป่าลึกน่ะยังมีอาถรรพ์และกิเลสอีกสารพัดที่รอให้เราไปขัดเกลาเมื่อสิ้นคำสอนของท่านพระธุดงค์ทั้งสองก็ออกเดินจาริกมุ่งสู่ราวป่าลึกทิ้งไว้เพียงเสียงนกร้องที่ละงมแต่ว่าในเงามืดคลึ้มใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ขนาบทางเดินนั้นร่างของหญิงสาวในชุดสบายสีทองสว่างตาค่อยๆปรากฏกายขึ้นอย่างช้าๆนางจ้องมองแผ่นหลังของพระหนุ่มด้วยแววตาอาฆาตแค้นแล้วกับจะเผาไหม้จีวรนั้นให้เป็นจุนนางไม่ได้ก้าวตามไปในทันทีแต่ริมฝีปากที่สั่นเทานั้นขยับพึมพำถ้อยคำสาปแช่งที่ไร้เสียงส่งตามร่างนั้นไปจนลับหายเข้าไปในดงมืดความเย็นเยือกสายหนึ่งแผ่ซ่านออกมาจากร่างของนางจนทำให้ใบไม้รอบด้านนั้นถึงกับเริ่มเหี่ยวเฉาลงในพริบตาแล้วราตรีการก็มาเยือนอีกครั้งท่ามกลางแสงจันทร์ลำไรที่ลอดผ่านแมกไม้หลวงปู่ซึ่งนั่งสมาธิอยู่ในกรดก็ลืมตาขึ้นทันทีท่านสัมผัสได้ถึงกระแสไอเย็นเยือกที่กรีดแทงเข้ามาในดวงจิตมันคือความอาฆาตแค้นที่รุนแรงและเข้มข้นเสียจนบรรยากาศรอบกายบิดเบี้ยวร่างอาฆาตนี้ร้อนลุ่มราวกับไฟนรกที่พร้อมจะเผาผลาญทุกอย่างหากเป็นพระบวชใหม่ที่มีจิตไม่นิ่งพอตบะคงจะแตกซ่านและถูกครอบงำด้วยความมืดมิดนี้ได้อย่างง่ายดายผีอะไรกันแรงอาฆาตรุนแรงยิ่งนักแบบนี้เห็นจะไม่ดีซะแล้วหลวงปู่รวบรวมจิตจนเกิดเป็นกระแสความร้อนแห่งตบะเดชะเพื่อจะขับไล่ดวงวิญญาณที่เต็มไปด้วยกิเลสนี้ให้พ้นไปทว่าในวินาทีที่ท่านกำลังจะส่งพลังจิตออกไปนั้นหลวงปู่แคล้วกลับชะงักไปครู่หนึ่งเหมือนกับมีอำนาจของกรรมมาบังเอาไว้ท่านจึงใช้พลังของกสิณมองทะลุเข้าไปในเงากรรมนั้นทำให้ภาพต่างๆไหลเข้ามาในมโนจิตของท่านจึงทำให้ท่านรู้ถึงต้นสายปลายเหตุแห่งกรรมนี้เฮ้ยทุกอย่างมีเหตุมีปัจจัยหากเราใช้ตบะหักหานนางในตอนนี้ก็เท่ากับสร้างเวรใหม่ไม่จบสิ้นคงต้องปล่อยให้เป็นไปตามกรรมแล้วล่ะเมื่อหลวงปู่ตระหนักได้ดังนั้นท่านจึงเพียงแผ่เมตตาจิตที่เป็นกลางออกไปปกคลุมบริเวณนั้นเอาไว้แล้วกล่าวผ่านกระแสจิตส่งไปถึงผีพยาบาทตนนั้นว่าโยมสีกาอดีตกับปัจจุบันได้กั้นขวางเจ้ากับเขาเอาไว้แล้วการยึดติดมีแต่จะทำให้ใจเจ้ามอดไหม้หากเจ้าปล่อยวางและอโหสิกรรมได้เจ้าก็จะพ้นจากบ่วงแห่งทุกข์นี้ปล่อยวางอย่างนั้นเหรอมึงไม่เป็นกูมึงไม่รู้หรอกว่ามันทำอะไรไว้กับกูบ้าง
ผีพยาบาทตวาดใส่หลวงปู่แคล้วอย่างไม่ยำเกรงส่วนหลวงปู่ก็ได้แต่สายหน้าและสลดสังเวชใจที่ผีตนนี้ถูกอวิชชาบังตาไม่อาจมองเห็นความจริงตรงหน้าได้ค่ำคืนนั้นบรรยากาศรอบๆกรดเปลี่ยนไปเพราะมีกลิ่นคาวเลือดลอยคลุ้งไปทั่วบริเวณพระยอดที่กำลังรวบรวมสมาธิอยู่กลับรู้สึกถึงความร้อนลุ่มสายหนึ่งที่แทรกซึมเข้ามาในจิตของท่านลืมตาขึ้นช้าๆแล้วก็พบกับสตรีโฉมงามยืนอยู่เบื้องหน้าผิวกายของนางเปล่งประกายราวกับทองคำแต่ดวงตาคู่นั้นกลับจ้องเขม็งมาที่ท่านด้วยความแค้นมึงจำกูได้ไหมกูรอแก้แค้นมึงมานานมากแล้วทีนี้แหละกูจะได้หายแค้นสักทีเสียงของนางที่แว่วมาตามลมนั้นแม้จะฟังดูหวานล้ำสะกดจิตทว่ากลับซ่อนเล้นกระแสแห่งความแค้นที่กรีดลึกหลงไปถึงขั้วหัวใจของพระหนุ่มพระยอดพยายามข่มความสะท้านหวั่นไหวในอกเร่งยกคำภาวนาขึ้นเป็นเกราะกำบังทว่าแรงพยาบาทที่อัดแน่นมานานนับร้อยปีนั้นรุนแรงราวกับคลื่นยักษ์ที่ถาโถมเข้าใส่คันดินที่เพิ่งก่อขึ้นใหม่ตะบะเพียงน้อยนิดของท่านสั่นคลอนจนแทบจะแตกสลายทันใดนั้นนางก็วาดมือซีดขาวไปในอากาศอย่างดุดันฉับพลันนั้นบรรยากาศรอบกายพันบิดเบี้ยวกลายเป็นนิมิตภาพอดีตชาติที่นองไปด้วยเลือดและน้ำตาภาพของความทรยศหักหลังและความตายอันแสนทุกข์ทรมานปรากฏชัดอยู่เบื้องหน้าราวกับต้องการจะกระชากวิญญาณของพระหนุ่มให้ดำดิ่งลงสู่เหวแห่งความแค้นไปพร้อมกับนางในภาพนั้นพระมานะเห็นตัวเองในชุดชายชาวบ้านกำลังนั่งอยู่เคียงข้างหญิงสาวซึ่งก็คือผีพยาบาทตนนี้ทั้งคู่กำลังนั่งสาบานรักกันอยู่ใต้ต้นตะเคียนใหญ่ซึ่งก็คือต้นตะเคียนที่พระยอดปักกรดอยู่ในตอนนี้ข้าพายกำไรมาขัดดอกแล้วนะไอ้เชิดคราวนี้นี่ที่ข้าติดเอาไว้ก็หายกันแล้วนะ ทำดีมากไอเดชนอกจากนี่ที่เองติดข้าจะหมดกันไปแล้วข้ายังจะแถมเงินให้อีกนะดีไหมล่ะ นี่มันอะไรกันพี่เดชพี่จะพาฉันมาสาบานรักไม่ใช่หรอแล้วนี่ไอ้เชิดมันมาเกี่ยวอะไรด้วยข้าขอโทษนะกำไรข้าขอโทษเองจริงๆไม่นานหลังจากนั้นกำไรในอดีตชาติที่หัวใจแตกสลายยับเยินจากการถูกคนลักหักหลังอย่างไม่ใยดีนางตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเองทิ้งไว้ใต้ต้นตะเคียนนั้นเพื่อให้ความตายเป็นพยานถึงความอาฆาตความทรงจำอันขมขื่นไหลบ่าเข้ามาในมโนสำนึกของพระยอดความรู้สึกผิดที่มีต่อดวงวิญญาณนี้มันพลุ่งพล่านจนทำให้น้ำตาของท่านไหลซึมไม่นึกว่าในอดีตชาตินั้นตัวท่านจะทำตัวน่าละอายและน่ารังเกียจเช่นนี้เห็นหรือยังเห็นสันดานดิบของมึงในอดีตชาติแล้วหรือยังมึงมันคนเห็นแก่ตัวปากบอกรักกูแต่ใจกลับไฟต่ำหักหลังคนรักอย่างไม่รู้อายถึงแม้วันนี้มึงจะห่มผ้าเหลืองเรียกตัวเองว่าผู้ทรงศีลอย่างไรมึงก็ล้างบาปที่มึงทำไว้จากกูออกไม่ได้ต่อให้มึงบวชอีกกี่ร้อยชาติกูก็ไม่มีวันอโหสิให้สิ้นเสียงตะโกนด้วยความเจ็บปวดของผีพยาบาทพระยอดก็ถึงกับกระอักโลหิตคำโตแล้วก็สุดหวบลงไปนอนแน่นิ่งกับพื้นท่ามกลางเสียงหัวเราะเย้ยหยันของผีสาวตนนั้นจากนั้นนางก็เดินเข้าไปยืนค้ำหัวพระยอดหมายจะกระทืบให้ตายคาบาทาของนางแต่ทว่าตะกรุดที่หลวงปู่แคล้วให้ไว้นั้นกลับแผ่รัศมีมาปกคลุมร่างของพระยอดเอาไว้ทำให้นางมิอาจทำอันตรายใดๆพระยอดได้เลยนี่มันแค่เริ่มต้นกูจะรอจนดวงมึงตกเมื่อถึงตอนนั้นอะไรก็คุ้มครองมึงไม่ได้ในเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อพระยอดได้สติท่านก็นั่งพิจารณาถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาก่อนจะเดินเข้าไปหาหลวงปู่แคล้วด้วยใบหน้าที่หม่นหมอง
แล้วท่านก็คุกเข่าพนมมือหน้าครูบาอาจารย์ด้วยมืออันสั่นเทาหลวงปู่ครับผมคงเดินต่อในทางธรรมไม่ได้แล้วกรรมของกระผมหนักเหลือเกินครับหลวงปู่แคล้วมองพระยอดด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความเมตตาท่านไม่ได้ดุด่าหรือทัดทานใดๆแต่กลับกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สงบเย็นว่ายอดเอ้ยขึ้นชื่อว่าสัตว์โลกย่อมไม่มีใครไม่เคยเปื้อนธุลีแห่งอกุศลในสังสารวัฏที่ยาวไกลนี้ทุกคนต่างมีบ่วงกรรมพันผูกมาด้วยกันทั้งสิ้นในชาติใดชาติหนึ่งเราอาจเคยเลวทรามต่ำช้าจนถึงที่สุดหรือเคยทำผิดบาปจนไม่น่าให้อภัยแต่นั่นมันก็คือเรื่องของเมื่อวานทว่าในชาตินี้เมื่อเจ้าได้พบแสงแห่งพระสัทธธรรมและน้อมกายใจเดินตามรอยพระบาทของพระพุทธองค์แล้วจงประคองสติไว้ให้มันการที่เจ้ามาบวชเรียนและเพียรภาวนาก็เพื่อที่จะตัดอาสวะกิเลสและเครื่องร้อยลัดทั้งปวงมิใช่เพื่อหนีความจริงสิ่งใดแต่เพื่อจบสิ้นวงจรแห่งเวรกรรมนี้เสียเพื่อที่จะได้ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกเมื่อกระแสธรรมของหลวงปู่หลั่งไหลเข้าสู่โสตประสาทจิตที่เคยสั่นคลอนของพระยอดพลันสว่างวาบและตื่นรู้อย่างฉับพลันท่านตระหนักได้ว่าอดีตนั้นคือโซ่ตรวนที่ถูกล่ามเอาไว้มีเพียงปัจจุบันเท่านั้นที่จะตัดมันขาดได้พระยอดหลับตานิ่งสนิทจิตของท่านดำดิ่งลงสู่สมาธิขั้นสูงจนร่างกายดูราวกับรูปปั้นหินที่ไร้ความกลัวทันใดนั้นบรรยากาศรอบกดพลันบิดเบี้ยวร่างของผีพยาบาทในชุดสบายสีทองปรากฏกายขึ้นอย่างน่าสยดสยองนางแผดเสียงกรีดร้องจนป่าแทบแตกสลายมือที่ซีดเผือกพยายามจะเอื้อมผ่านมุ้งกรดเข้ามาบีบคอพระหนุ่มดวงตาสีเลือดคู่นั้นกำลังจ้องมองด้วยความเครียดแค้นถึงขีดสุด มึงจะหนีความผิดไปพึ่งพระธรรมอย่างนั้นหรือมึงต้องชดใช้ให้กูทว่าเมื่อมือของนางสัมผัสกับรัศมีศีลของพระยอดที่แผ่ออกมากลับเกิดเป็นแสงสีทองเจิดจ้าลวกผิวจนนางต้องพังงะถอยร่างที่เคยดุดันค่อยๆสุดลงสะอื้นให้อย่างหมดแรงเมื่อเห็นว่าพระยอดไม่ได้ใช้คาถาขับไล่ใดๆแต่กลับทรงกระแสเมตตาที่บริสุทธิ์และจริงใจมาเพียงอย่างเดียวทำให้ความพยาบาทที่นางแบกเอาไว้ค่อยๆคลายออกโยมอาตมาขออโหสิกรรมหากความตายของอาตมาจะทำให้โยมพ้นทุกข์อาตมาก็ยินดีแต่หากโยมยังถือโทษโกรธแค้นอยู่อย่างนี้เราทั้งคู่จะไม่มีใครพ้นจากนรกแห่งความทุกข์ไปได้เลยความแค้นของข้าทำไมมันไม่คงอยู่ในจิตข้าเหมือนเดิมแล้วความเย็นอันบริสุทธิ์นี่คืออะไรทำไมถึงมีความสุขเช่นนี้เสียงสะอื้นให้ค่อยๆเงียบหายไปพร้อมกับร่างของนางที่ค่อยๆจางไปในเงามืดใต้ต้นตะเคียนทิ้งไว้เพียงกลิ่นธูปหอมจางๆและความเงียบงันของป่ายามรุ่งสางจากนั้นหลวงปู่แคล้วก็ลืมตาขึ้นมองลูกศิษย์ด้วยรอยยิ้มละไมพระธุดงค์ทั้งสองเริ่มเก็บกรดและออกเดินธุดงค์จาริกมุ่งหน้าสู่แสงตะวันของวันใหม่ทิ้งอดีตที่ขมขื่นไว้เบื้องหลังเหลือเพียงทางเดินแห่งธรรมที่ทอดยาวไปสุดลูกหูลูกตาสายหมอกบางเบาโรยตัวปกคลุมในหมู่บ้านดอนธรรมในยามเช้าตรู่เสียงไก่ขันสลับกับเสียงระฆังเงงงางจากหอระฆังวัดป่าศิลาวาสดังก้องกังวานไปทั่วอากาศเย็นเยือกของชนบทช่างดูบริสุทธิ์สะอาดตาราวกับว่าเป็นสถานที่ที่บาปเคราะห์มิอาจย่างกลายเข้ามาถึง
บนแคร่ไม้ใต้ต้นจามจุลีใหญ่หน้าทางเข้าหมู่บ้านกลุ่มชาวบ้านวัยกลางคนและผู้เฒ่าผู้แก่ต่างมารวมตัวกันเตรียมสำรับกับข้าวรอใส่บาตรเหมือนกับทุกๆเช้าที่ผ่านมาเห็นว่าวันนี้จะมีพระบวชใหม่มาเนี่ยได้ข่าวว่าเป็นลูกเศรษฐีที่เบื่อชีวิตทางโลกอยากแสวงหาทางพ้นทุกข์เองนี่มันรู้ดียิ่งกว่าข่าวช่อง CNN อีกนะข้าละนับถือเองจริงๆว่ะอีทองยายทองมองหน้าผัวของตนเองด้วยสายตาเอาเรื่องหมายที่จะด่าตามหลังแต่ทว่าก็ต้องหยุดชะงักเมื่อเห็นสาวสวยประจำหมู่บ้านกำลังถือตะกร้าเดินมารอใส่บาตรนั่นมาแล้วหนูรินนี่นอกจากจะรูปงามแล้วยังใจบุญสุนทานจริงๆเสียดายไปได้ผัวขี้เมาวันๆไม่ทำการทำงานมัวแต่กินเหล้ากับไถเงินเนียไปขายของที่ตลาดได้เงินมาก็ต้องเอาไปเลี้ยงผัวหมดถ้าไม่ให้มันก็ถูกผัวตบตีน่าสงสารจริงๆใช่น่าสงสารจริงๆสงสารหนูรินลดาใช่ไหมไม่ข้าสงสารตัวเองน่ะวันๆต้องมาคอยรับฟังเรื่องของชาวบ้านจากเองไม่รู้ว่าข้าไปทำกรรมอะไรมาเดี๋ยวเธอไอ้ปันนี่ถ้าไม่ติดต้องใส่บาตรนะถาดข้าวนี้คงจะร่อนไปอยู่บนหัวล้านๆของเองเรียบร้อยแล้วตาปารีบหุบปากในทันทีเมื่อรู้สึกถึงรังสีอำมหิตที่แผ่ออกมาจากร่างท้วมของนางทองเมียแกที่ยืนถือขันข้าวอยู่ข้างๆแกแซงทำเป็นจัดสำรับกับข้าวให้เข้าที่หลบสายตาคมกริบของเมียที่จ้องเขม็งมาอย่างกับจะกินเลือดกินเนื้อหน่อยแกเห็นข้ายอมเข้าหน่อยละคมข้าจังเลยนะนี่ทำไมติดตรงที่ข้าไม่ทำร้ายผู้หญิงละก็เอ็งได้นอนจมตีนข้าไปแล้วแม่คิดแล้วมันสะใจจริงๆโว้ย หัวเราะอะไรของเองวะไอ้ปั้นนี่กำลังคิดไม่ดีกับข้าอยู่ใช่ไหมเปล่าจ้ะแม่ทองฉันออกจะรักเถิดทูลไว้เนื้อหัวขนาดนี้ไม่กล้าคิดไม่ดีหรอกจ้ะแม่แฮ่บรรยากาศการโต้เถียงของตาบันกับยายทองหยุดลงฉับพลันเมื่อพระศิวดลเดินทอดน่องมาอย่างสงบนิ่งจีวรสีแก่นขนุนของท่านเรียบร้อยไร้รอยยับผิวพรรณของท่านผุดผ่องละเอียดละออผิดจากชาวบ้านทั่วไปยิ่งยามแสงอาทิตย์อ่อนๆตกกระทบบนใบหน้าอันคมคายที่ดูสงบเยือกเย็นดวงตาที่ทอดลงต่ำบ่งบอกถึงการฝึกจิตมาอย่างดียิ่งขับเน้นให้ท่านดูมีสง่าราศีและน่าเลื่อมใสจนชาวบ้านแถวนั้นพากันสุดกายลงกราบด้วยความรู้สึกศรัทธาลุกขึ้นเถิดโยมยืนใส่บาตรให้อาตมาตามปกติเถิดประเดี๋ยวตอนอาตมาให้พรจะอาบัติเอาได้แต่สำหรับลินลดาแล้วสิ่งที่เธอรู้สึกกลับไม่ใช่แค่ศรัทธาหัวใจของเธอเต้นรัวแรงขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนยามที่พระหนุ่มเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้ากลิ่นสะอาดสะอ้านที่ดูราวกับกลิ่นดอกไม้ป่าอ่อนๆลอยมาจากตัวของท่านช่างดูต่างจากกลิ่นสาบเหล้าเหม็นคลุ้งของนายชัยที่เธอต้องทนดมอยู่ทุกคืนราวฟ้ากับเหวงดงามเหลือเกินงดงามกว่าชายใดในโลกที่ฉันเคยเจอลินลดาลำพึงในใจสายตาของเธอพร่าเลือนไปด้วยความหลงไหลจนลืมตัวเธอบรรจงตักข้าวใส่บาตรอย่างเชื่องช้าพยายามเนียนให้ปลายนิ้วอันขาวนวลของเธอเกือบจะสัมผัสกับขอบบาตรเหล็กอันเย็นเยียบเพื่อหวังให้ท่านสัมผัสได้ถึงความอ่อนละมุนของเธอทุกการเคลื่อนไหวของลินลดาดูจงใจและแฝงไปด้วยจริตที่ซ่อนเร้นภายใต้ชุดขาวราวกับแม่พระศิวดลยังคงนิ่งดังรูปสลักท่านมิได้เงยหน้าขึ้นสบตาแต่ทว่าจู่ๆท่านกลับหยุดนิ่งไปชั่วขณะก่อนจะเอ่ยน้ำเสียงทุ้มต่ำและเยือกเย็นออกมาเบาๆจนลินลดาแทบหยุดหายใจ
โยมวางสิ่งที่ไม่ควรแบกไว้เสียเถิดแม้แต่ความคิดที่อาบด้วยน้ำตาลก็อาจกลายเป็นยาพิษทำลายชีวิตโยมเองได้คำเตือนที่แฝงด้วยอภิญญาอย่างรู้ทำเอาลินลดาชะงักวูบเธอเงยหน้าขึ้นสบตาพระหนุ่มชั่วคราวดวงตาของท่านที่มองลงมานั้นช่างว่างเปล่าแต่ทรงพลังราวกับมองทะลุเข้าไปเห็นกามราคะในจิตใจของเธอแต่แทนที่ลินลดาจะเกรงกลัวกลับรู้สึกว่าถูกท้าทายยิ่งท่านบริสุทธิ์เท่าไรเธอก็ยิ่งอยากจะทำให้พระรูปนี้แปดเปื้อนด้วยน้ำมือของเธอเองมากเท่านั้น คอยดูเถิดข้าจะสึกท่านออกมาทำผัวให้ได้ หลังรับพรด้วยใจที่อัดอั้นด้วยตัณหาลินลดาเดินแยกตัวออกมาจากกลุ่มชาวบ้านรอยยิ้มละไมยังประดับอยู่บนใบหน้ายามที่ใครต่อใครต่างส่งยิ้มชื่นชมในความใจบุญของเธอแต่ทันทีที่ก้าวเท้าเข้าสู่เขตรั้วบ้านไม้เก่าๆรอยยิ้มนางฟ้าก็เลือนหายไปกลายเป็นแววตาที่ชิงชังสุดขีดเสียงกลนสนั่นแว่วมาจากแคร่ไม้ใต้ถุนบ้านกลิ่นสาบเหล้าโชยเตะจมูกจนลินลดาต้องยกมือขึ้นปิดป้องเธอจ้องมองผัวที่นอนอ้าปากหวอสภาพเหมือนเดรัจฉานตัวหนึ่งที่เกาะกินชีวิตเธอมานานเกินพอแล้วขยะเธอพึมพำเบาๆก่อนจะหันไปหยิบขวดเหล้าขาวที่เหลืออยู่ก้นขวดขึ้นมาแล้วก็เดินหายไปทางห้องครัวจากนั้นไม่นานนักเธอก็กลับมาพร้อมกับขวดเหล้าใบเดิมที่ถูกเติมเต็มไปด้วยอะไรบางอย่างเธอยกขวดเหล้านั้นไปวางไว้ข้างผัวก่อนที่จะปลุกให้ลุกขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่จงใจดูให้อ่อนหวานที่สุดพี่ชัยตื่นมาดื่มต่อนี่สิจ๊ะรินไปซื้อเหล้ามาให้ที่เพิ่มแล้วจ้านายชายปลือตาที่แดงกล่ำด้วยฤทธิ์สุราขึ้นพอเห็นขวดเหล้าในมือเมียก็รีบคว้าไปกระดกอึกใหญ่แล้วกับกลัวใครจะมาแย่งกินต้องอย่างนี้สิวะอีลินว่าแต่ทำไมวันนี้มึงใจดีจังวะเขาหัวเราะเอิกอ้ากก่อนจะกระดกจนหมดขวดส่วนลินลดาก็ยิ้มที่มุมปากก่อนจะค่อยๆเดินถอยห่างออกมาเธอไม่ได้หนีไปไหนแต่กลับยืนกอดอกพิงเสาบ้านเฝ้ามองภาพตรงหน้าด้วยดวงตานิ่งสนิทมองอะไรของมึงวะอีลินสงสัยอยากจะโดนไม่ถึงอึดใจนายชัยก็ล้มลงไปนอนกับพื้นด้วยดวงตาเบิกโพลงมืออันหยาบกร้านขยุ่มที่ลำคอของตัวเองจนเส้นเลือดปูดโปนใบหน้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวค้ำเขาพยายามจะร้องขอความช่วยเหลือแต่กลับมีเพียงฟองฟืดฟาดพุ่งออกมาจากปากเท่านั้นช่วยลินลดาโน้มตัวลงไปใกล้ๆมองดูสามีที่กำลังจะขาดใจตายด้วยความสะใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเธอยิ้มกว้างออกมาแววตาเป็นประกายวาววับในความมืดมัวของใต้ถุนบ้านเจ็บมากไหมจ๊ะพี่ชัยทนอีกนิดนะเดี๋ยวก็ตายแล้วล่ะ เธอยืนดูจนกระทั่งร่างของนายชัยกระตุกเฮือกสุดท้ายแล้วสงบลงดวงตาที่ถลนออกมาของเขายังคงจ้องมองเธอด้วยความอาฆาตแค้นแต่นั่นไม่ได้ทำให้ลินลดาหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อยเธอจงใจจัดท่าทางศพให้ดูเหมือนคนเมาแล้วชักตายไปเองก่อนจะเริ่มบีบน้ำตาและวิ่งออกไปตะโกนขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านแซงทำเป็นม่ายสาวผู้ใจสลายในทันทีหลังจากการตายของนายชัยพ้นผ่านไปลินลดาใช้คราบน้ำตาและสถานะหญิงม่ายผู้น่าสงสารเป็นใบเบิกทางในการเข้าวัดบ่อยขึ้นเธออาสาเป็นโยมอุปถากคอยจัดสำรับภัตตาหารที่ดีที่สุดถวายพระศิวดลเพียงรูปเดียวหวังจะใช้ความใกล้ชิดสั่นคลอนศีลอันบริสุทธิ์ของท่านในเย็นวันหนึ่งที่ไร้ผู้คนลินลดาแซงนำน้ำปานะขึ้นไปถวายบนกุฏิเธอจงใจสวมเสื้อผ้าเนื้อบางเฉียบและเผยให้เห็นเนื้อหนังมังสาให้ได้มากที่สุด
พระดลเจ้าขาตั้งแต่สิ้นพี่ชัยไป ฉันก็ว้าเหวนัก มองไปทางไหนก็มืดมน อยากจะขอที่พักพิงใจ ให้ฉันได้ปรนนิบัติท่านใกล้ชิดกว่านี้ได้ไหมเจ้าคะ เธอเอื้อมมือขาวนวลไปหมายจะสัมผัสข้อเท้าของพระหนุ่มทว่าพระศิวดลกลับขยับกายออกห่างอย่างสำรวมดวงตาของท่านนั้นยังคงปิดสนิทโยมลินลดาสังขารร่างกายมนุษย์มันก็เปรียบเหมือนถุงหนังใบหนึ่งที่มีรูรั่วและแต่ละรูรั่วนั้นก็มีของเสียกลิ่นเหม็นไหลออกมาอยู่ทุกวันโยมจะพยายามประทินโฉมหรือปิดบังมันอย่างไรความจริงของกายนี้ก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงเป็นของหอมไปได้จงกลับไปพิจารณาใจตนเองเถิดอย่าสร้างกรรมให้ตัวเองต้องมัวหมองอีกเลยเมื่อถูกปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยความรักที่บ้าคลั่งก็เปลี่ยนเป็นความแค้นลินลดาแกล้งวิ่งลงจากกุฏิในสภาพเสื้อผ้าหลุดลุ่ยผมเผ้ายุ่งเหยิงร้องไห้โฮจนชาวบ้านที่มาทำวัดเย็นต่างพากันมาดูช่วยด้วยเจ้าค่ะใครจะไปเชื่อว่าพระที่ดูดีอย่างท่านจะเรียกฉันขึ้นไปทำไม่ดีไม่ร้ายฉันเป็นม่ายเขาก็ยังไม่เว้นชาวบ้านเริ่มพากันซุบซิบบางคนหลงเชื่อจนมองไปทางกุฏิพระศิวดลด้วยสายตาเหยียดหยามแต่ในขณะที่ลินลดากำลังตีบทแตกอยู่นั้นตาปันที่แอบหนียายทองบนมานอนเล่นอยู่ด้านหลังกุฏิก็โผล่ขึ้นมาหยุดตอแหลได้แล้วอีหนูรินข้าเห็นกับตาว่าเองเดินบิดก้นขึ้นไปเองแถมยังแอบปลดกระดุมเสื้อตัวเองก่อนจะวิ่งลงมาพระท่านนั่งนิ่งเป็นตอไม้ไม่ได้ขยับเข้าใกล้เองเลยสักนิดลินลดาหน้าซีดเผือกเมื่อความแตกเธอก็กรีดร้องอย่างบ้าคลั่งแล้ววิ่งหนีกลับบ้านไปท่ามกลางเสียงสาปแช่งของชาวบ้านที่ตาสว่างแล้วคืนนั้นลินลดานอนทุรนทุรายอยู่บนพื้นไม้ที่มืดมิดความกดดันจากชาวบ้านและความแค้นใจทำให้เธอประสาทเสียจู่ๆกลิ่นสาบเหล้าที่แสนคุ้นเคยก็โชยมาพร้อมกับอากาศที่หนาวเย็นเยือกขึ้นมึงข้ากูเสียงแหบพล่าดังก้องจากมุมมืดพร้อมกับร่างของนายชัยในสภาพศพที่ตัวคล้ำเขียวลิ้นจุกปากดวงตาถลนแดงฉานปรากฏขึ้นที่ปลายเตียงอย่าเข้ามานะไอ้ชัยมึงตายไปแล้วนี่ลินลดาลุกขึ้นพยายามวิ่งหนีแต่ก็ถูกวิญญาณอาฆาตของนายชัยพุ่งเข้าหาพร้อมกับมือผีที่เย็นเฉียบราวกับน้ำแข็งคว้ามับเข้าที่รอบคอของลินลดาแรงมหาศาลบีบจนเธอดิ้นเล่าเสียงกระดูกคอหักดังลั่นในความเงียบร่างของลินลดากระตุกเฮือกสุดท้ายก่อนจะพับลงไปในสภาพที่หัวหมุนกลับไปด้านหลังดวงตาของเธอยังคงเบิกกว้างด้วยความหวาดสยองเป็นอันจบสิ้นตำนานหญิงใจบุญผู้ซ่อนใจบาปไว้ใต้ผ้าขาว